ข่าวด่วนกรมอุตุเผยรายชื่อจังหวัดที่จะโดนพายุฤดูร้อนถล่มในรอบนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันศุกร์ที่10มีนาคมซึ่งในวันนี้ที่ด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนรายชื่อจังหวัดที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา12มีนาคม2566บริเวณพื้นที่ภาคเหนือเน้นบริเวณจังหวัดเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูและอุดรธานี13มีนาคม2566ภาคเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาภาคกลางจะเน้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด14มีนาคม2566เน้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเนื่องจากสาเหตุและปัจจัยในช่วงวันที่12ถึง14มีนาคม2566จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองพายุลมกระโชกแรงและพายุลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างรวมถึงใกล้กับป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายอันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในช่วงนี้หลังจากที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามา12มีนาคมตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานจากนั้น13มีนาคมจะเริ่มกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลมวลอากาศเย็นจะอยู่จนถึงวันที่14มีนาคมหลังจากนั้น15มีนาคมเป็นต้นไปจนถึง19มีนาคมมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตามลำดับดังนั้นหลังจากที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกและอากาศเย็นอากาศหนาวก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับและกลับเข้าสู่สภาวะปกติหลังจากนั้น18มีนาคมเป็นต้นไปจะเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างดังนั้นก็จะมีอากาศร้อนเข้ามานะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษขอให้เตรียมตัวรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะทำให้มีอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันนะครับ10-11มีนาคม2566ในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลดังนั้นในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นเข้ามานะครับแต่ในช่วงกลางวันก็จะเริ่มร้อนขึ้นและมีฟ้าหลัวเข้ามาส่วนในช่วงเช้าในบางพื้นที่ก็จะมีหมอกเข้ามานะครับพยากรณ์อากาศภาคเหนืออากาศจะเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอากาศจะร้อนและมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาและสูงสุด 33-38 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นและมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้ามีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 34-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากเน้นแนวชายฝั่งทะเลอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 32-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีหมอกบางในตอนเช้าจะมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาและสูงสุด 34-37 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นนครศรีธรรมราชสงขลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาและสูงสุด 30-34 องศาตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาและสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรดังนั้นนะครับนับถอยหลังได้เลยอีก 2 วันจะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาประเทศไทยนะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันที่ 12 มีนาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มแล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบในทุกภาคเลยนะครับแต่จะไม่ทุกพื้นที่จังหวัดนะครับจะมีฝนตกฟ้าคะนองแค่ในบางพื้นที่แต่ลมกระโชกแรงในระลอกนี้ก็จะได้รับกันทั่วหน้านะครับแต่ในด้านของพื้นที่ฝนตกได้บางจังหวัดจากความชื้นที่ยังไม่มากนะครับเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนจึงทำให้มีการแปรปรวนของสภาพอากาศและต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับโดยเฉพาะชาวไร่ชาวสวนในขณะนี้ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของพืชผลทางการเกษตรที่จะเสียหายนะครับจากพายุฤดูร้อนในระลอกนี้ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกก็ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามาในรอบนี้ด้วยนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ